เป้าหมายของงานดะวะห์มรณะอิยัสบอกว่ามักซุดของงานดะวะห์ตะฮวีลุลยะกีนมิลยะกีบิลอัสบาบอิลายะกีนิลอะมะตะฮวีลุลยะกีนมินัลอัสบาบอิลัลอะมะเพื่อต้องการที่จะให้คนคนหนึ่งเปลี่ยนแปลงความมั่นใจจากเดิมทีเคยมั่นใจบนวัตถุดุนยาทั้งหมดนะให้คนคนนั้นมั่นใจอิลลอฮ์มั่นใจบนอามาลมั่นใจบนอามานมั่นใจในความยิ่งใหญ่ความเกรียงไกรกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตะฮวีลุลยะกีนมินยะกีนิลมัคลูกอิลลอฮิซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปลี่ยนแปลงยะกีนจากเดิมทีเคยยะกีนบนวัตถุโลกดุนยาให้เขาคนนั้นมั่นใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เป็นให้ตายให้ริสกีดึงริสกีให้เกียรติให้อำนาจดึงเกียรติต่ำต้อยล้วนแล้วแต่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตุอิซซุมันตะชาตุซิลลุมันตะชาบิยะดิกัลค็อยรอินนะกะอะลาคุลลิชัยอินกอดีรทั้งหมดอยู่ในอำนาจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตุติมุลกะมันตะชาวะตุอิซซุมันตะชาวะตุซิลลุมันตะชาบิยะดิกัลค็อยรอัลลอฮฺตะอาลาจะให้กับคนที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงประสงค์ซึ่งพี่น้องที่มีเกียรติต้องให้มีความมั่นใจนะเหมือนกับบรรดานบีเคยมั่นใจกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามั่นใจนะเหมือนกับนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาตุวัสสลามขณะที่อยู่ในกองไฟจนกระทั่งว่ามาลาอิกะฮ์อีกหลายองค์หลายท่านมีความเป็นห่วงนะมีความเป็นห่วงเดือดร้อนบนการที่ว่านบีอิบรอฮีมต้องลงกองไฟแต่ว่าต้องการช่วยเหลือแต่นบีอิบรอฮีมบอกว่าถ้าว่าจากเจ้าฉันไม่ต้องการถ้าว่าจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉันก็มั่นใจเหมือนกับนบีมูซาอะลัยฮิสสลาตุวัสสลามขณะที่พาบรรดาอิสราเอลไปถึงทะเลข้างหลังเป็นกองทัพของฟิรเอาน์สาวกของนบีมูซาอะลัยฮิสสลาตุวัสสลามบอกว่าอินนาละมุดรอกูนเราต้องชิบหายแล้วต้องจมแล้วข้างหลังกองทัพข้างหน้าทะเลแต่นบีมูซาอะลัยฮิสสลาตุวัสสลามบอกว่าคัลลาไม่อย่างนั้นอินนะมะอิยะร็อบบีพร้อมกับฉันคืออัลลอฮ์ต้องมั่นใจว่าถ้าว่าอัลลอฮ์ตะอาลาต้องการสิ่งนั้นต้องเกิดขึ้นถ้าอัลลอฮ์ตะอาลาไม่ต้องการชาวโลกทั้งหมดรวมตัวทั้งหมดรวมตัวรวมพลังรวมความคิดรวมสมบัติรวมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อต้องการให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นแต่ถ้าอัลลอฮ์ตะอาลาไม่ต้องการสิ่งนั้นจะไม่เกิดขึ้นอย่างนี้มั่นใจบุลอามาลมั่นใจบุลละหมาดเหมือนกับซอฮาบะห์คนหนึ่งขับรถลาสักพักหนึ่งมีโจรปล้นมาเหมารถลาของซอฮาบะห์ต้องการให้ไปส่งที่บ้านตกลงราคาเรียบร้อยพอไปถึงสามแยกโจรนั้นบอกว่าสหายของฉันไปทางนี้เป็นทางลัดแล้วจะถึงเร็วซอฮาบะห์ตอบว่าทางนี้ฉันไม่เคยไปได้เป็นทางที่เปลี่ยวฉันไม่รู้จักในฉันไม่เคยไปฉันไม่รู้จักทางนี้โจรบอกว่าไม่เป็นไรไปทางนี้ฉันรู้จักดีทางนี้ฉันเคยไปบ่อยครั้งแล้วตามฉันแล้วก็ท่านจะได้ถึงเร็วท่านก็จะได้กลับบ้านไปเร็วเพราะมืดแล้วแต่พี่น้องที่มีเกียรติในเมื่อไปซอฮาบะห์ก็เลยตามโจรคนนั้นก็ไปถึงจุดหนึ่งไปเห็นว่าข้างหนึ่งกระดูกของคนเต็มอยู่ข้างหนึ่งกระดูกของคนเต็มอยู่แล้วโจรคนนี้บอกว่าโอ้สหายของฉันเจ้าเห็นอะไรที่ตั้งอยู่ตรงนั้นแล้วก็นี่แหละถึงวินาทีในการที่จะเป็นตัวของเจ้าแล้วว่าเจ้าต้องเป็นอย่างนั้น
พี่น้องที่มีเกียรติอัธยาศัยของมนุษย์ต้องมีการต่อรองไม่อยากที่จะให้เกิดขึ้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยบอกว่าได้ไหมเอาอย่างนี้ไหมท่านต้องการอะไรจากฉันเอาไปหมดเลยที่ติดตัวฉันเอาไปหมดเลยแต่ขอชีวิตฉันไว้จนบอกว่าตอบว่าท่านจะรู้ด้วยว่ากระโหลกที่ท่านเห็นกระดูกที่ท่านเห็นเนี่ยให้คำตอบเดียวกันกับเจ้าตอบแต่ว่าคำตอบมันจะไม่ได้ยังประโยชน์ให้กับเจ้าของมันซอฮาบะห์นี้ดูที่ทางแล้วว่าพูดไปก็ไร้ประโยชน์เลยเปลี่ยนคำถามเปลี่ยนคำขอบอกว่าถ้าอย่างนั้นเจ้าต้องการทุกสิ่งเจ้าพร้อมที่จะได้เลยแต่ว่าฉันขออย่างเดียวเมื่อใดชีวิตฉันต้องออกจากร่างเล็กแต่ฉันขออย่างเดียวขออะไรล่ะฉันขอละหมาด2 รอกาอะห์ขออย่างเดียวละหมาด2 รอกาอะห์จนบอกว่าเชิญตามสบาย2 รอกาอะห์จะให้อะไรกับท่านได้นะทุกคนขออย่างเหมือนกับท่านเลยบอกว่า2 รอกาอะห์อย่างนั้นแหละเชิญเลยรีบให้เสร็จเดี๋ยวผมจะได้สะสร้างความต้องการของผมเพราะว่าซอฮาบะห์เริ่มละหมาดคนที่ว่าอยู่ในความเศร้าหมองคิดมากคิดอะไรไม่ออกละหมาดยาวไม่รู้จะอ่านอะไรไม่รู้จะทำอย่างไรคิดไปนู่ดาบก็กำลังคอยอยู่แหละเลยจนบอกว่าโอ้สหายของฉันนะรีบทำไมต้องรอช้าด้วยกลัวตายถึงขนาดนั้นหรือรีบนะฉันจะรีบไปฉันจะรีบสะสร้างสิ่งฉันต้องการให้เสร็จเร็วๆฉันจะได้ไปชาวบ้านคนนี้นะสามารถในเมื่อว่ากลุ้มใจสักพักหนึ่งนึกได้ว่าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอัมมัยยุจีบุลมุตตรอิซาดะอาวยยักชิฟัสซูร้องไห้ทันทีทันใดนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมาจากฟากฟ้ากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นรูปร่างชายหล่อคนหนึ่งเสร็จแล้วตัดคอโจรคนนั้นและตัดคอโจรคนนั้นโจรนั้นล้มลงสู่กับพื้นเสร็จแล้วก็ไฟก็ลุกชาวบ้านคนนี้รีบละหมาดเสร็จเลยต้องการที่จะไปถามข่าวจากชายที่ว่ามาช่วยถามว่าเจ้าเป็นใครเจ้ามาจากไหนเลยคนนั้นตอบว่าฉันก็มาจากองค์การที่ท่านพูดว่าอัมมัยยุจีบุลมุตตรอิซาดะอูยักชิฟุสซูนี่ต้องมั่นใจพี่น้องที่มีเกียรติถ้าเรามั่นใจอย่างนั้นนะเราจะเห็นว่าวัตถุดุนยาทั้งหมดเนี่ยเป็นสิ่งที่เล็กน้อยเท่านั้นเองแต่อาคิเราะห์ทั้งหมดเป็นสิ่งที่สำคัญและก็ยิ่งใหญ่เราสามารถจะแลกเปลี่ยนอาคิเราะห์กับดุนยาเหมือนกับบางคนที่ยอมที่จะแลกเปลี่ยนดุนยากับอาคิเราะห์เพราะไม่เห็นถึงความหมายของอาคิเราะห์ไม่เห็นถึงคุณค่าของอาคิเราะห์ซึ่งพี่น้องที่มีเกียรติบรรดาซอฮาบะห์มีความมั่นใจบรรดาซอฮาบะห์มีความมั่นใจมียาเกณฑ์ที่เต็มร้อยกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะเห็นได้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างความต้องการของบรรดาซอฮาบะห์ทั้งหมดซาฟีนะห์มอลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซาฟีนะห์เป็นทาสของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนหนึ่งวันหนึ่งได้นำญะมาอะห์หนึ่งไปทวีปของเซาท์แอฟริกานั่งเรือไปนั่งเรือไปในกลางทะเลและคลื่นพัดคลื่นตีเรือเตะและทางคนต่างเกาะติดไม้ไปยังเกาะหนึ่งของเมืองแอฟริกาในเมื่อขึ้นไปบนเกาะพร้อมกับญะมาอะห์ทั้งหมดไปเผชิญหน้ากับอาสัดสิงโตเสืออาสัดเผชิญหน้าถึงนิสัยของเสือเราก็รู้นะพอเห็นคนก็ต้องดังแต่พี่น้องที่มีเกียรติเราจะเห็นได้ว่าความรู้สึกของบรรดาซอฮาบะห์ความรู้สึกของซาฟีนะห์ไม่มีอะไรซาฟีนะห์
เห็นเสือกำลังครวญครางและกำลังแสดงที่ท่าในการที่จะตะคุบกับซาฟินะห์กับซอฮาบะห์แต่ซาฟินะห์เดินเข้าใกล้เดินเข้าไปใกล้ๆและเอามือตบที่หน้าผากของเสือกระดึงหูเสือบอกว่ายาอัสัดโออัสัดเจ้ารู้ไหมว่าฉันเป็นใครเจ้ารู้ไหมว่าฉันเป็นใครมีเขียนอยู่ในฮัยาตุสซอฮาบะห์เล่มที่3เราเปิดดูได้เจ้ารู้ไหมว่าฉันเป็นใครฉันคือมาวลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉันนี่แหละเป็นทาสราบช้าทาสพี่น้องน่าระวังเนาะทองแดงตกเยอะนะพอพูดกลางแล้วพูดมันไม่ไปนะฉันนี่แหละเป็นทาสราบใช้อันนั้นเองท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวันนี้เรามาที่นี่เราหลงทางที่นี่แล้วเราหาทางออกไม่เจอแล้วหน้าที่ของท่านก็คือนำทางเราออกจากที่นี่นะเสือหรือว่าสิงโตที่ว่ามีพฤติกรรมที่จะตะคุบอาหารของมันคือคนนะกับหลังหันเลยแล้วกระดิกหางอิชารัตบอกว่าตามฉันมาก็เลยสิงโตก็เดินหน้าไปเสือเดินหน้าไปยะมาก็เดินตามหลังไปในเมื่อไปถึงที่ว่าจะออกไปอย่างหมู่บ้านแล้วสิงโตก็เลยจูบเสือสิงโตหรือเสือจูบเอาหัวจูบดินนะผมบอกว่าถึงที่แล้วสิงโตก็หายซอฮาบะห์ก็เดินตามไปความมั่นใจต้องเกิดขึ้นอย่างนี้นะมั่นใจบนซุนนะห์มั่นใจบนซุนนะห์ซึ่งพี่น้องที่มีเกียรติเราฟังบ่อยครั้งบรรดาซอฮาบะห์มีความมั่นใจกับละหมาดบรรดาซอฮาบะห์มีความมั่นใจกับคำพูดของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบรรดาซอฮาบะห์มีความมั่นใจบนอามาลบรรดาซอฮาบะห์มีความมั่นใจบนสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซอฮาบียะห์คนหนึ่งมาจากเผ่าคนตนเองมาเมืองมักกะฮ์หรือเมืองมะดีนะห์มาเจอกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพร้อมกับลูกชายไม่สบายในเมื่อไปถึงที่มัสยิดของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาก็แยกมัสตุราอยู่ที่บ้านผู้ชายอยู่ที่มัสยิดเหมือนกับเราอยู่ที่นี่มัสตุราอยู่ที่อีกตึกหนึ่งแต่บังเอิญว่าลูกชายของผู้หญิงซอฮาบียะห์คนนี้เพิ่งเข้ารับอิสลามใหม่ๆไข้ไม่สบายจนกระทั่งว่าเสียชีวิตลงบรรดาซอฮาบะห์ก็พยายามที่จะสร้างดับเรื่องกาฟันเรื่องมายัดเรื่องอาบน้ำและคอยจะละหมาดแต่มีคนหนึ่งบอกว่าเราทำไม่ถูกเพราะเรายังไม่ได้บอกมันดาของเขาเลยถูกเรียกมันดามาต่อหน้าจนาซะห์ลูกชายในเมื่อมันดามาเห็นการตายหรือการชาฮิดของลูกชายแล้วมันดาก็มุ่งหน้ากิบลัตหันหน้าต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาละหมาด2 รอกะอะห์ละหมาด2 รอกะอะห์แล้วก็ขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องที่มีเกียรติในรายงานของในฮะดิษซอฮาบะห์บอกว่าหลังจากที่ว่าซอฮาบียะห์คนนี้ละหมาดเสร็จดุอายังไม่ทันเอามือลงจากการดุอานี่อัลลอฮฺตะอาลาให้ลูกนี่สามารถที่จะงวยออกลูกที่ตายไปแล้วและซอฮาบะห์บอกว่าเราหลังจากนั้นไม่นานเราสามารถกินอาหารพร้อมกับลูกชายของซอฮาบียะห์คนนี้ซอฮาบะห์คนหนึ่งชื่ออบูดาร์ไม่ใช่ดาร์ดะได้ยินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าใครมั่งพร้อมที่จะซื้อหรือว่าพร้อมที่จะซื้ออินทผลัมต้นหนึ่งด้วยกับสวรรค์ด้วยกับต้นอินทผลัมในสวรรค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประวัติที่ว่ามีซอฮาบะห์คนหนึ่งและมีซอฮาบะห์คนหนึ่งที่บ้านติดกับนาของยะฮูดและต้นอินทผลัมของยะฮูดีนี่มันเอ็นมาที่บ้านที่
ที่ของซอฮาบะห์เลยบางครั้งลูกซอฮาบะห์ก็เก็บกินเลยไปบอกนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าให้ยารอซูลุลลอฮ์ให้ขอตัวพระให้กับฉันเลยขอสิไม่ยอมยะฮูดีไม่ยอมคนนี้ไม่ยอมนบีบอกว่าใครมั่งพร้อมที่นบีบอกกับคนนั้นบอกว่าพร้อมไหมในการที่จะแลกต้นอินทผลัมต้นหนึ่งนั้นด้วยกับอินทผลัมในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับต้นอินทผลัมในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารายงานหนึ่งบอกว่าต้นอินทผลัมนั้นติดอยู่กับกำแพงรั้วของซอฮาบะห์คนหนึ่งซอฮาบะห์ต้องการที่จะกั้นกำแพงเนี่ยแล้วก็เอาต้นอินทผลัมต้นนั้นแหละมาเป็นอะไรเครียดเป็นเสาให้นบีขอซื้อแต่ไม่ขายแต่อบูดาร์ดะห์คนนี้ได้ยินว่านบีบอกว่าแลกด้วยกับต้นอินทผลัมในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยคนนี้ตามไปที่บ้านเลยบอกว่าเอาไม้ภาษาบ้านเราเอาไม้ฉันขอซื้อต้นอินทผลัมต้นนั้นด้วยกับส่วนของฉันทั้งส่วนฉันขอเลอินทผลัมต้นนั้นซื้ออินทผลัมต้นนั้นด้วยกับส่วนอินทผลัมของฉันทั้งต้นคนนี้บอกพร้อมเลยต้นอินทผลัมต้นเดียวเลกับทั้งต้นในฮะชียะบอกว่าพบ100 ต้นทั้งหมดยอมแลกกับต้นอินทผลัมต้นเดียวแลกเสร็จยังไม่พอนะซอฮาบะห์คนนี้นี่นำไปมอบให้กับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกยารอซูลุลลอฮ์กัดอิชตารัยตุวะฮะดัยตุลิกะโอ้รอซูลของอัลลอฮ์ฉันซื้อแลกอินทผลัมที่เราต้องการนั้นและฉันขอมอบอินทผลัมนี้ให้กับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็ขอให้ท่านมอบให้กับคนนั้นซอฮาบะห์คนนั้นแลกกับอินทผลัม600 ต้นของตนเองเพื่ออะไรล่ะเพื่อต้องการไปรับอินทผลัมในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซอฮาบะห์มันจะถึงขนาดนั้นซึ่งพี่น้องที่มีเกียรตินี่คือสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะอัลลอฮฺตะอาลาสัญญาบนเรียกว่าบนการทดแทนบนสุนนะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างมากมายวันนี้พี่น้องที่มีเกียรติใครก็แล้วแต่ที่ฟื้นฟูสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้อย่างหลักๆก็คือ4 ประการ1อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้คนที่ว่ามั่นใจในสุนนะฟื้นฟูสุนนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้นะอัลกออัลมะฮับบะตะฟีกุลูบิลบารอเราะห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้คนดีทั้งหมดนี้มีความรักมีความคล้องกับเขาคนนั้นคนหนึ่งที่ฟื้นฟูแนวทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอามัลบนสุนนะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่อัลลอฮฺตะอาลาจะให้คนดีทั้งหมดบนโลกนี้มีความรักกับเขาคนนั้นใครก็แล้วแต่ที่ว่ารักษาสุนนะฮาฟะซะอะลาสุนนะรักษาสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลกออัลไฮบะอัลลอฮฺตะอาลาจะให้ในความเกรงข้ามเกิดขึ้นบนหัวใจของคนฟาจิรของคนชั่วทั้งหลายคนหนึ่งที่ฟื้นฟูแนวทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่อัลลอฮฺตะอาลาจะให้คนนี้เป็นคนที่มีความน่าเกรงข้ามและเกรงกลัวกับคนที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราฟื้นฟูสุนนะเราฟื้นฟูสุนนะทั้งหมดนี่พี่น้องที่มีเกียรติคนต่างศาสนากลัวใครก็แล้วแต่ที่ว่าฟื้นฟูสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะ 100% อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้อัศซิกะตุฟิลกะลามนะอัลลอฮฺจะให้เขาเป็นคนที่ว่ามีคำพูดที่ว่าหนักแน่นและคำพูดที่ว่ามีความสัตย์จริงและก็สัจจะให้คนอื่นนั้นไว้วางใจกับพวกคนนั้นถ้าว่าเราคนนึงเป็นคนเดียวฟื้นฟูสุนนะอย่าง 100% อัลลอฮฺตะอาลาจะให้คำพูดของเรานี่เป็นคำพูดที่ว่ามีความหนักแน่นและพูดในเรื่องฮักจนกระทั่งว่าให้กับทุกคนฟังนี่เขาให้ความสำคัญและให้ความเชื่อถือซื่อสัตย์กับ
ประการต่อมาพี่น้องที่มีเกียรตินะอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى จะให้ความบารอกัตเกิดขึ้นความบารอกัตสิริมงคลเกิดขึ้นกับคนนั้นความบารอกัตเกิดขึ้นบารอกัตฟิลอัมวาลบารอกัตฟิลมาลฟิลอัมวาลบารอกัตฟิลขัยรอตAllah Taalaจะให้บารอกัตบนการปิวบนการเป็นอยู่ซึ่งพี่น้องที่มีเกียรติจะเห็นว่าความบารอกัตที่มีในตัวของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งว่าตอนที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก่อนที่จะรับนุบุวะห์นบียังเป็นทารกยังเป็นเด็กเล็กๆเลยตอนที่นบีเกิดมาไม่กี่วันนบีต้องจากมาแล้วอัธยาศัยของคนอาหรับในส่วนมากแล้วนี่จะให้เด็กนี่กินนมกับแม่เลี้ยงกับแม่นุ่มซึ่งแสดงว่าวันนั้นนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกพาไปตั้งสถานที่เทวะให้แม่นุ่มทั้งหมดนี่มารับเด็กพาไปให้นุ่มซึ่งพี่น้องที่เราจะเห็นในวันนั้นมีคนมามีคนมารับเด็กเด็กพาไปให้นุ่มนี่มากจำนวนมากและเราจะเห็นในทุกจำนวนเทมาทุกคนเทมานี่ไม่มีใครติกล้าจะรับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพาไปที่บ้านเพราะรู้ว่านบีนี่เป็นเด็กกำพร้าถ้าพาไปแล้วใครจะเป็นคนเทวะจ่ายค่าเลี้ยงดูรัวค่านำนมให้กับเขาไม่มีใครกล้ารับทั้งคนเอาเถอะแต่ว่ารับหมดเลยเด็กเทวะมาเทวะมาโยธีเดียวกันรับไปหมดเรื่องนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพียงคนเดียวและมีอีกหลายคนมาพอเลยว่านบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต่างคนก็ไปไม่หันละเล่ไปไม่หันละมีคนเดียวเทวะมาเสร็จแล้วก็ไปไม่ลงเบื่อรับฮาลิมะตุสซะดียะห์พี่น้องที่มีเกียรติฮาลิมะห์ก่อนที่จะมาเนี่ยเราเห็นว่าเทบ้านของฮาลิมะตุสซะดียะห์นี่มากำลังเพลินเลวเพราะการมาต้องลำบากมาก็มาชาในการมาล่าที่เข้มาก็ล่าก็พ่อมแห้งเลวไม่มีอาหารที่จะให้ล่ากินล่าพ่อมเลวเดือนก็ดำถัดตึงกระชังไม่ตึงกระชังและฮาลิมะตุสซะดียะห์เองเป็นคนที่ว่าพ่อถ้าดูเพื่อนข้างนอกอาจจะไม่มีน้ำนุ่มที่สามารถที่จะให้นุ่มกับมุรดิยะห์ได้กับเด็กเทวะดื่มนุ่มได้และเทบ้านของหรือว่าเทบ้านของฮาลิมะตุสซะดียะห์เป็นบ้านที่ขาดแคลนไม่มีอาหารคนรอบบ้านก็เป็นรอบบ้านยีรอที่ว่าขาดแคลนเหมือนกันเป็นหมู่บ้านที่ว่าขาดแคลนอาหารจนกระทั่งว่าอุลามะบอกว่าเส้นทางที่ฮาลิมะตุสซะดียะห์มานั้นตอนที่มานั้นหญ้าทั้งหมดในเป็นหญ้าที่ว่าสีเหลืองหมดเลยแต่ในฮาลิมะตุสซะดียะห์มาถึงเห็นสภาพของนบีเห็นนบีสภาพของนบีเกิดความรักเกิดความคล้องไม่กล้าที่จะปล่อยปละไปพนันเลยในเมื่อเห็นนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยแคบไปโอมนบีโอมมาอยู่ในอมกอดของฮาลิมะตุสซะดียะห์ทันทีทันใดที่ฮาลิมะตุสซะดียะห์ในยกนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันอุลามะบอกว่าณเวลานั้นวินาทีนั้นอัลลอฮฺตะอาลาได้ให้เรือนร่างของฮาลิมะตุสซะดียะห์นี้จากคนที่ว่าไม่มีน้ำไม่มีเนื้อคนที่ว่าพร้อมอัลลอฮฺตะอาลาให้เปลี่ยนแปลงจากคนที่ไม่มีน้ำไม่มีเนื้อให้มาเป็นคนที่ว่าสมบูรณ์อ้วนท้วนมีน้ำมีเนื้อมีเลือดจากน้ำนุ่มที่ว่าแห้งอัลลอฮฺตะอาลาให้น้ำนุ่มเต็มขึ้นมาทันทีนั่นคือความบารอกัตบนตัวนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอุลามะบอกว่าในเมื่อว่าฮาลิมะตุสซะดียะห์ยกมาตั้งบนในอมกอดเสร็จแล้วก็ยกไปขึ้นล่าตะกันผ่านรอบบ้านล่าจากเทวาแห้งเลงแห้งพร้อมขีรัวนั้นก็เป็นล่าเทวามีน้ำมีเนื้อขึ้นมาทันทีและคณะเทวาฮาลิมะตุสซะดียะห์เดินเราไปบ้านตั้งทำเส้นทางเทวาหญ้าเทวาแห้งเลงเป็นหญ้าเทวาเขี้ยวขึ้นมาไปถึงเทวบ้านที่ไม่มีอะไรแต่ว่าเป็นบ้านเทวาอุดมสมบูรณ์นะยีรอดเทวาไม่มีอะไรยีรอดก็ได้รับประโยชน์อุดมสมบูรณ์ไปด้วยนี่บารอกัตสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งวันนี้พี่น้องที่มีเกียรติบนการสัญญาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งว่าอุมมะห์ทั้งหมดให้ความสำคัญกับศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอุมมะห์ทั้งหมดจะมีการเป็นอยู่ที่ดีเมื่อได้อุมมะห์กล้าที่จะมั่นใจ
กล้าที่จะมอบหมายกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อนั้นแหละอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล้าที่จะมอบหมายให้กับเราในการเป็นโยที่ดีให้กับเราเมื่อหนึ่งมาได้อุมมะกล้าไว้ใจกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ามันอามิลซอลิฮันมินซักรินเอาอุนซาฟะฮุวะมุมินุนลันฮุยันนะฮูฮะยะตันฏอยยิบะห์ละฟัตฮ์นาอะลัยฮิมบะเราะกาติมมินัสสมาอัลลอฮฺตรัสสัญญาไว้แล้วถ้าว่าวันนี้เรากล้าเชื่อใจกับอัลลอฮฺตะอาลากล้าไว้ใจกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล้ามอบหมายกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องที่มีเกียรติอัลลอฮฺตะอาลาก็กล้าจะมอบหมายอินตันซุรุลลอฮะยังซุรุกุมเรามอบหมายอัลลอฮฺตะอาลาเราเชื่ออัลลอฮฺตะอาลาก็ช่วยแต่วันนี้พี่น้องที่มีเกียรติมีสักกี่คนที่ว่ากล้าที่จะสละเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกับซอฮาบะห์คนหนึ่งที่กล้าที่จะแลกต้นอินทผลัมเพียงต้นเดียวกับส่วนทั้งส่วน600ต้นในขณะที่ว่าลูกเมียอยู่ในบ้านอยู่ในสวนอินทผลัมนะเสร็จคำพูดต่อรองกับคนเจ้าของสวนต้นอินทผลัมต้นเดียวนี้เราไปถึงบ้านบอกว่าโอ้อุมมุลนะโอ้มะของเด็กนี่เราออกจากบ้านได้แล้วเพราะวันนี้ฉันได้ค่ายแล้วนะฉันได้ค่ายแล้วต้นสวนอินทผลัมของเรา600ต้นนี้ด้วยกับ1ต้นอินทผลัมในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่พี่น้องที่ถ้าเราไม่กล้าเราไม่มั่นใจเราไม่มอบหมายเราไม่เชื่อใจกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วจะให้อัลลอฮฺตะอาลามอบหมายให้เราได้อย่างไรซึ่งพี่น้องที่เกิดความรู้สึกแล้วนี่จะเกิดขึ้นได้อย่างไรความรู้สึกนี้จะเกิดขึ้นกับเราได้อย่างไรเราต้องย้อนลบไปเลยบรรดาซอฮาบะห์ว่าความรู้สึกเหล่านี้เกิดขึ้นกับบรรดาซอฮาบะห์ได้อย่างไรจนกระทั่งว่าซอฮาบะห์ทั้งหมดนี่กล้าที่จะสละชีวิตกล้าที่จะถวายชีวิตเพื่อปกป้องศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามุศอับรอฎิยัลลอฮุอันฮุเป็นลูกเศรษฐีคนหนึ่งหรูหราคนหนึ่งเลี้ยงชีวิตอย่างหรูหราคนหนึ่งชายเสื้อผ้าที่ว่าชายที่ว่าราคาแพงๆคนหนึ่งแต่หลังจากเขารับอิสลามขึ้นมาพี่น้องที่มีเกียรติในเมื่อว่านบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้มุศอับคนหนึ่งเป็นอามีรคนหนึ่งในการถือธงณวันนั้นมุศอับไม่ยอมจะให้ธงนั้นที่ว่าอยู่กับมุศอับนี้ลงสู่พื้นดินตราบใดที่มุศอับยังมีชีวิตอยู่ถูกตัดแขนขวาเอาแขนซ้ายมารักถูกตัดแขนซ้ายเอา2แขนที่ว่าด้วนมารักจนกระทั่งว่าทะลุลวงร่างลงสู่พื้นกับพร้อมกับธงอบูบักรรดิยัลลอฮุอันฮุบอกว่าอายังกุสุดดีนวะอานะฮัยยุนศาสนาจะลดลงได้ทั้งที่ฉันมีชีวิตอยู่นี่บรรดาซอฮาบะห์กล้าถวายกับชีวิตเดิมพันกับชีวิตอันนัสบินนัดรปกป้องนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสนามสงครามนะจนกระทั่งว่าในเมื่อสงครามเสร็จสิ้นนะ5 อานัสไม่พอและไม่5 อานัสไม่พอแสดงว่าอานัสต้องชาฮีดแต่ว่า5 เดือนหลังไม่พอไม่รู้จักอานัสเพราะว่าแผลเต็มตัวไม่มีใครรู้จักเราจะน้องเศร้าคนเดียวที่รู้จักเทียนในมือของอานัสนี่แหละที่เป็นสาเหตุให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประกาศเลยว่านี่แหละคือชาวสวรรค์ตั้งแต่บรรดาซอฮาบะห์มีชีวิตอยู่บนโลกดุนยาอบูบักรฟินจันนะห์อุมัรฟินจันนะห์อุสมานฟินจันนะห์อาลีฟินจันนะห์ตัลฮะฟินจันนะห์นบีประกาศตั้งแต่โลกพวกเขามีชีวิตอยู่บนโลกดุนยาพี่น้องที่มีเกียรติเราต้องพิจารณาต้องทบทวนเลยว่าเหตุการณ์ในที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพอใจกับพวกเขาและเหตุการณ์ในที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฝากสลามผ่านญิบราอีลผ่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปยังอบูบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮุในสภาพที่อบูบักรมีรานทองมากๆอบูบักรมีความพร้อมอัลลอฮฺตะอาลาฝากสลามมาแล้วอัลลอฮฺตะอาลาประกาศให้ชาวฟ้าทั้งหมดมาลาอิกะฮ์ทั้งหมดนี่แต่งชุดเหมือนกับอบูบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮุวันนี้วันที่อบูบักรหมดตัวแล้วเสื้อที่ใส่เสื้อกับผ้ากระสอบและก็กระดุมที่ว่าใส่เสื้อนั้นทำมาจากน้ำต้นไม้วันนั้นเลยที่อัลลอฮฺตะอาลาฝากสลามให้กับอบูบักรรอฎิยัลลอฮุวันนี้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฝากสลามมา
ฝากกับมาลาอิกัตญิบราอีลฝากกับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้บอกกับคอดีญะตุลกุบรอรอฎิยัลลอฮุอันฮุวันที่คอดีญะห์เป็นเศรษฐีคอดีญะห์ที่เราตามที่เราฟังมาบ่อยครั้งรู้มาบ่อยครั้งเป็นมหาเศรษฐีของเมืองอาหรับมหาเศรษฐีของเมืองมักกะฮ์และเป็นคนงามคนหนึ่งของเมืองมักกะฮ์แต่พี่น้องที่มีเกียรติวันเทวานาพระนางคอดีญะตุลกุบรอรอฎิยัลลอฮุอันฮุจากดุนยานี้ไปในสภาพเช่นไหนเศรษฐีคนหนึ่งมหาเศรษฐีคนหนึ่งแต่ว่าบ้านไปชีวิตของนางพี่น้องที่มีเกียรติวันเทวานบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยกหัวภรรยาสุดที่รักอุมุลมุมินีนคอดีญะตุลกุบรอรอฎิยัลลอฮุอันฮาเนี่ยมาตั้งบนตักนี่แล้วตั้งบนตักระยะหนึ่งนั้นนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นน้ำตาของนบีหยดใส่แก้มของภรรยาสุดที่รักเลวนะทั้งที่ไม่รอดเลวทั้งที่ไม่รอดก็ลืมตาขึ้นมาทำไมยารอซูลุลลอฮ์โอ้รอซูลของอัลลอฮ์ทำไมที่ท่านจะต้องลังน้ำตาลงมาออกมาในการจากของฉันจากดุนยานี้ไปนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าไม่ใช่พนันแต่ว่าฉันต้องลังน้ำตาเพราะฉันนึกภาพว่าก่อนที่เราจะพบกันก่อนที่เราจะอยู่ด้วยกันนี่เจ้านี่เป็นมหาเศรษฐีคนหนึ่งของเมืองอาหรับมหาเศรษฐีคนหนึ่งของเมืองมักกะฮ์แต่วันนี้วันที่เจ้าจะจากเราไปเจ้าจะไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เจ้าต้องจากไปในสภาพที่ว่านะเจ้าใส่เสื้อผ้าเทวะร้อยปะถึง300เทด้วยกันมหาเศรษฐีคนหนึ่งแต่เขาสละเพื่อศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันที่เขาจะจากดุนยานี้ไปนะเขาต้องใส่เสื้อนี่มีรอยปะชุนถึง300เทด้วยกันนี่แหละศาสนามาถึงเราในปัจจุบันซอฮาบะห์เป็นคนรวยซอฮาบะห์เป็นคนมั่งมีแต่เขาสละหมดเพื่อปกป้องศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจนกระทั่งว่าแม้กระทั่งว่าเรือนร่างของเขาเองเขายอมสละและฉันนึกภาพวันนั้นเจ้านี่แหละเป็นคนที่ว่าสวยที่สุดในเมืองของมักกะฮ์ชาวเป็นเชื้อสายของคนที่ว่ามีตระกูลดีที่สุดและก็รวยที่สุดและก็งามที่สุดในเมืองมักกะฮ์แต่วันนี้เจ้าจะจากเราไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะในสภาพที่ว่าเจ้าต้องมีเนื้อมีนั่งห่มกระดูกมีนั่งห่มกระดูกพอไม่แห้งเลยนี่ความรู้สึกแต่พี่น้องที่มีเกียรติในเมืองนบีพูดจบไปนะพระนางคอดีญะตุลกุบรอรอฎิยัลลอฮุอันฮาบอกว่ายารอซูลุลลอฮ์โอ้รอซูลของอัลลอฮ์โอ้รอซูลของอัลลอฮ์ไม่ใช่พอเทียมนั่นที่วันนี้ถ้าฉันปิดตาลับไปแล้วพร้อมกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วนี่ฉันยังพร้อมเลยในการที่จะให้นะรอซูลของอัลลอฮ์นี่เอาโครงเรียกว่ากระดูกสันหลังของฉันนี่พาไปทำสะพานเพื่อให้ทหารของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไต่สะพานนี้เพื่อไปยิฮาดในทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกต่อไปและฉันนี่แหละพร้อมที่จะให้รอซูลของอัลลอฮ์นี่เอาดอกเสกโครงของฉันนี่พาไปเล่าแล้วพาไปทำดาให้กับทหารของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพาไปยิฮาดอีกต่อไปนี่สภาพกับบรรดาซอฮาบะห์กับบรรดาซอฮาบียะห์ถึงว่าเราณวันนี้พี่น้องที่มีเกียรติเราต้องการให้ศาสนาไปถึงโลกดุลล้านของเราหรือว่าศาสนาพี่น้องที่มีศาสนามั่นคงในครอบครัวของเราต้องเจริญรอยตามบรรดาซอฮาบะห์กับบรรดาซอฮาบียะห์ฉะนั้นพี่น้องที่มีเกียรติในตะกาซาที่อัลลอฮฺก็ให้มานี่เราฟื้นฟูอามันของมัสยิดอามันของบรรดาซอฮาบะห์อามันมัสยิดของนบีมัสยิดของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อต้องการที่จะสร้างความพร้อมสร้างความมั่นใจให้เกิดขึ้นกับบรรดาอุมมะห์ทั้งหมดซึ่งพี่น้องที่มีเกิดความมั่นใจอีมานจะไม่เกิดขึ้นถ้าว่าเราพยายามนอกจากมัสยิดอีมานต้องอบรมในมัสยิดความมั่นใจเกิดขึ้นกับมัสยิดตอนที่ว่าเราเคยฟังบ่อยครั้งที่ว่าไฟมันลุกของบ้านอบูดรดะรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะอบูดรดะอ่านดุอาเลยกับนบีบอกแล้วอบูดรดะยังมั่นใจว่าฉันอยู่ในมัสยิดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกโดยเช่นกันว่าใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
al masjidu baitu kulli taqiyyin takaffalallahu masjidเป็นสถานที่เป็นบ้านของอัลลอฮ์และใครอยู่ในมัสยิดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์จะมอบหมายมาลาอิกะฮ์ไปปกป้องซะบะอะตุนซิลลุฮุมุลลอฮุฟีซิลลิฮิยอมุลลาซิลละอิลลาซิลลุสามประการที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าในวันกิยามะฮ์วันที่ไม่มีร่มเงาใดๆแล้วนั้นวันที่ไม่มีร่มเงาใดๆแล้วนั้นถ้าว่าเรามี7ประการนี้อัลลอฮฺตะอาลาจะให้เราอยู่ใต้ร่มเงาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันที่แสงอาทิตย์อยู่กับพวกเราวันที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าวันนั้นคนต้องอยู่บนทองแดงความร้อนดวงอาทิตย์อยู่บนหัวเราอย่าใกล้กับหัวเราวันที่ว่ามีวันที่ว่าเหงื่อของคนคนหนึ่งเทียมเทียมตาตุ้มเทียมหัวเขาเทียมจึงจะเทียมหัวเพราะไม่มีร่มเงาใดๆเลยวันนั้นแหละวันที่อัลลอฮฺตะอาลาจะให้คนคนหนึ่งที่ว่ามี7ประการนี้อยู่ใต้ร่มเงาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหนึ่งในนั้นรอจูลุนกอลบุฮูมุอัลลักุมบิลมาซาจิดชายคนหนึ่งที่หัวใจของเขาพกพันอยู่กับมัสยิดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนี้พี่น้องที่เกิดวันนี้เอาซอเราต้องการให้เราเนี่ยให้เวลากับมัสยิดเพื่ออบรมอีมานสร้างอีมานเรียนอีมานให้คนคนนึงมีอีมานมีความมั่นใจกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามั่นใจบนอามาลอิลลัลลอฮิซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเองนะถ้าว่ามีคนไปมัสยิดอย่างเนืองนิดนะยะตาดูอิลัลมัสยิดฟัชฮัดละฮูบิลอีมานถ้าเจ้าเห็นคนคนนึงไปมัสยิดอย่างเนืองนิดไปยังมัสยิดอย่างเนืองนิดนบีบอกจงเป็นพยานโดยเถิดว่านั่นแหละคือคนที่มีอีมานแสดงว่าเราเรียนอีมานต้องเรียนในมัสยิดอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุออกไปเรียกผู้คนเข้ามามัสยิดนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันกะดาเอาราฮะอิลัลมัสยิดอะอัดดัลลอฮุละฮูนุซุลันฟิลญันนะห์ใครก็แล้วแต่เช้ามาไปมัสยิดเย็นมาไปมัสยิดเช้ามาไปมัสยิดเย็นมาไปมัสยิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสัญญาว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะรับเขาเป็นแขกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเองที่ไหนล่ะในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราทุกคนต้องการสวรรค์เบอต้องให้เวลากับมัสยิดนะพี่น้องที่kitaว่าอามัลมัสยิดเกิดขึ้นอามัลมัสยิดเนี่ยมันจะผลักดันสิ่งแวดล้อมที่ว่าบาติละทั้งหมดในหมู่บ้านนั้นออกหมดเลยในเมื่อหมู่บ้านนั้นมีแต่ความดีมีแต่คนมีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาคนเก็บมาเลข100%นี่หลั่งไหลเข้ามามัสยิดพี่น้องที่มีเกียรติในอัลลอฮฺจะปกคุมซักกินะเป็นเรื่องไม่แปลกในยุคของบรรดาซอฮาบะห์มาป้าอยู่กับแกะได้ไม่เป็นเรื่องไม่แปลกในยุคของซอฮาบะห์มาป้าเล่นภาษาขุดได้เพราะเขาให้ความสำคัญกับอามัลของมัสยิดถึงวันนี้พี่น้องที่มีกิจการต้องการความเจริญแบบสมัยนั้นให้มันเกิดขึ้นทุกคนมีความเจริญณวันนั้นเจริญเรื่องศาสนาเจริญเรื่องวัตถุวันนี้เราทุกคนต้องให้เวลากับมัสยิดตราบใดที่เราไม่กล้าสละเวลาเราให้กับมัสยิดพี่น้องที่มีเกียรติปัญหาทั้งหมดจะไม่ตกสะสางฉะนั้นวันนี้พี่น้องที่มีเกียรตินะเราต้องเรียบเรียงเวลาของเราเรียบเรียงโอกาสของเรานี่ต้องให้เรานี่พกพันกับมัสยิดความต้องการของอัลลอฮฺพี่น้องที่มีเกียรตินะทุกมัสยิดบนหน้าแผ่นดินของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีอามัล24 ชั่วโมงเกิดขึ้นทุกมัสยิดทุกมัสยิดต้องมีอามัล24 ชั่วโมงเกิดขึ้นอามัลอะไรอามัลของมัสยิดนบวีมีดะอ์วะห์มีตะลุมตะลีมมีอิบาดะห์มีคิดว่าทุกมัสยิดเพื่อต้องการแก้ปัญหาบนดุนยาปัญหาที่มันป่วยอยู่บนดุนยานี่ไม่ใช่ปัญหาเพราะคนมุมินไม่ยอมเข้ามัสยิด
ถ้าว่าคนมุมินหลั่งไหลเข้ามัสยิดเนี่ยจะมีแก้ปัญหาทั้งหมดเพราะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแก้ปัญหายุคใหญ่นี่ซอฮาบะห์กินเหล้าในกระโหลกของคนกล้าจะจับพนันทองแก้ของผู้หญิงคนนึงแล้วก็ฆ่ากับมาออกมาแดกมาว่าเป็นชายหรือเป็นหญิงซอฮาบะห์กล้าจะฟังโลกเศร้าทางเป็นแต่นบีแก้ปัญหาโดยกับฉะนั้นวันนี้พี่น้องที่มีเกียรติเราทุกคนต้องอาซัมว่าเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราลบไปทำงานมาก็มีเราทุกคนจะให้เวลากับมัสยิด100%ทุกคนอินชาอัลลอฮ์